ครับผมวันนี้มาปั่นขาแรงครับผมครับผมอยู่มาเป็นเดือนไม่รู้จะเป็นยังไงเลยโอเคครับผมไปออกเดิ เข้าน ขา เ
แล้วแต่ทิศอ่ะพี่จะคิดยังไง